คนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมวันนี้บรรยากาศมันอึมครึมมืดครึ้มทำไมหน้าเรามืดทำไมไม่มีแสงเลย เพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแสงสว่างนะคะเวลาเราไปตั้งแคมป์ก่อนอื่นเดี๋ยวยังไงเราขอไฟสักนิดนึงนะเดี๋ยวขอเสกไฟก่อนนะทีนี้เราก็จะมาพูดกันว่าเวลาที่เราไปแคมป์มันก็จะมืดใช่ไหมคะไฟที่ใช้ส่องสว่างเนี่ยมีอะไรกันบ้างมีอะไรบ้างนะคะที่ชาวแคมป์นิยมไปใช้ก็คือหนึ่งก็อาจจะเป็นตะเกียงเป็นpower box เป็นไฟฉายหรือว่าบางคนอาจจะเตรียมเทียนไปก็แล้วแต่นะคะไฟก็มีหลายรูปแบบทีนี้วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็คือเป็นกล่อง power box สำหรับบางคนอาจจะไปซื้อมาแต่ของเรามีผู้สนับสนุนแฟนทำให้นะคะก็เลยไม่ต้องซื้ออันนี้ก็คือพอใช้ได้ถือว่าก็ดีเลยแหละเวลาเราไปกางเต็นท์นะคะมันจะมืดมากเลยทีนี้บางที่เขาอาจจะไม่มีไฟต่อให้บางที่ก็มีแต่สำหรับที่ที่ไม่มีเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดเราไม่มีแสงไฟเลยเนี่ยเราจะใช้ตัวอุปกรณ์เนี้ยยังไงนะคะเดี๋ยวเราลองปิดไฟดูงานปิดไฟมืดมากตอนนี้หาอะไรไม่เจอเลยอันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวเปิด power box ก่อนค่ะแล้วก็อันนี้เราก็จะแนะนำเกี่ยวกับไฟนะคะที่เราซื้อมาที่ร้านเติมกันนะอันนี้มาแล้วค่ะไฟเริ่มมาแล้วเดี๋ยวขอลองกันนะคะลองเสร็จอันนี้นะคะไฟนี้นะคะซื้อจากร้านมิสเตอร์ DIY นะคะขอโทษทีค่ะไฟเข้ากล้องอันนี้ไฟนี้นะคะมันใช้ได้ทั้งกับ power box นะคะแล้วก็เราจะเสียบชาร์จกับเสียบกับตัว power bank ก็ได้เหมือนกันนะคะมาลองดูอีกทีว่าไอ้เจ้าตัวไฟเนี้ยมันจะใช้กับ power bank ได้ไหมนะคะมาลองดูกันนะมืดนิดนึงนะคะได้ไหมมาแล้วก็สรุปว่านะคะใช้ได้ทั้งกับ power box แล้วก็ power bank นะคะไฟจ้ามากเลยอันนี้ประหยัดมากนะคะทีนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกดูตามความเหมาะสมตามกำลังถ้าอันนี้ก็คือที่เราแนะนำก็คือประหยัดมากถูกมากนะคะก็ยังไงลองไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปนอนกันนะเพื่อนราตรีสวัสดิ์จ้า